สวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องอาขาน้อยสวิตเซอร์แลนด์นะคะวันนี้นะคะเราจะไปเที่ยวกันนะคะทุกคนก็วันเป็นวันหยุดของคุณพ่อน้องเซดาใช่ไหมคะวันนี้คุณพ่อน้องเซดานะคะเขาจะพาเราไปเที่ยวนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ปั๊มนะคะก็กำลังเติมน้ำมันอยู่คุณนะคะคุณพ่อน้องเซดามาแล้วนะคะทุกคนแล้วก็พร้อมที่จะออกเดินทางแล้วนะคะไปกันเลยมาเที่ยวกันเยอะมากเลยนะคะทุกคนกว่าจะหาที่จอดรถได้นะคะทุกคนวนไปวนมา5 รอบนะคะต้องซื้อบัตรผ่านเข้าประตูก่อนนะคะทุกคนระวังตกนะด้วยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Tu sais, die gaan angst dat ze komen en die willen boven in het water. Kijk eens uit. ปลาห้ามเลย Ze is een bloed. Natural. Natural one of these. Anh đi nhờ đi. Để sẽ đá sẽ lại. Baby. Bye bye. Bye bye papa. Diego?